ทักทายทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมทีวันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกท่านเพื่อรู้จักว่าในโลกของเรามีประเทศหนึ่งที่ลึกลับและปิดตายมากที่สุดประเทศหนึ่งนั่นก็คือเกาหลีเหนือหรือ Democratic People's Republic of Korea หรือ DPRK ครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของประเทศนี้มาบ้างแล้วแต่ในวันนี้เราจะพาเจาะลึกเข้าไปในทุกซอกทุกมุมของเกาหลีเหนืออย่างละเอียดเพื่อให้คุณได้เห็นภาพที่ชัดเจนและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับจากจุดเริ่มต้นและอุดมการณ์ที่เรียกว่าจูเช่ย้อนกลับไปในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2เกาหลีที่เคยเป็นหนึ่งเดียวที่ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนคือเกาหลีเหนือที่ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและเกาหลีใต้ที่มีสหรัฐอเมริกาหนุนหลังในช่วงเวลานี้เองคิมอิลซังได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำคนแรกของเกาหลีเหนือครับเขาได้สร้างอุดมการณ์ทางการเมืองที่ชื่อว่าจูเช่หรือการพึ่งพาตนเองอุดมการณ์นี้เป็นหัวใจสำคัญของการปกครองเกาหลีเหนือมาจนถึงทุกวันนี้ครับจูเช่สอนให้ประชาชนเชื่อว่าประเทศต้องพึ่งพาตนเองในทุกด้านตั้งแต่การเมืองเศรษฐกิจไปจนถึงการทหารโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาชาติอื่นเลยซึ่งเป็นรากฐานของการปกครองที่โดดเดี่ยวและเป็นเอกลักษณ์ของเกาหลีเหนือมาโดยตลอดครับผู้นำสูงสุดที่เปรียบเสมือนเทพเจ้าระบบการปกครองของเกาหลีเหนือเป็นแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จโดยตระกูลคิมซึ่งส่งต่ออำนาจจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่คิมอิลซังผู้ก่อตั้งประเทศคิมจองอิลบุตรชายและปัจจุบันคือคิมจองอึนหลานชายครับสำหรับชาวเกาหลีเหนือแล้วผู้นำตระกูลคิมไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้นำแต่เป็นเหมือนเทพเจ้าที่ต้องเคารพบูชาการกล่าวถึงหรือการแสดงความไม่เคารพต่อพวกเขาถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงครับชีวิตประจำวันของชาวเกาหลีเหนือจึงถูกหล่อหลอมด้วยการปลูกฝังความภักดีต่อผู้นำในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการติดรูปภาพของผู้นำไว้ในบ้านการมีรูปปั้นขนาดใหญ่ทั่วประเทศไปจนถึงการศึกษาประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนขึ้นใหม่เพื่อเชิดชูตระกูลคิมและการสร้างความเกลียดชังต่อศัตรูอย่างสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ครับการใช้ชีวิตภายใต้การควบคุมที่เข้มงวดลองจินตนาการถึงชีวิตที่ทุกการกระทำถูกเฝ้ามองอย่างใกล้ชิดดูสิครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกาหลีเหนือครับเสรีภาพที่ถูกจำกัดการสื่อสารกับโลกภายนอกเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ครับอินเทอร์เน็ตที่ชาวโลกใช้กันอย่างอิสระก็ไม่มีให้ใช้ในเกาหลีเหนือประชาชนถูกจำกัดการเข้าถึงข้อมูลอย่างสิ้นเชิงครับการศึกษาและการโฆษณาชวนเชื่อเด็กๆในเกาหลีเหนือได้รับการศึกษาที่เน้นการปลูกฝังอุดมการณ์จูเช่และความภักดีต่อผู้นำตั้งแต่เด็กวิชาประวัติศาสตร์ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อยกย่องตระกูลคิมและสร้างความเกลียดชังต่อศัตรูอย่างสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้การเดินทางที่ต้องขออนุญาตในการเดินทางออกจากประเทศเกาหลีเหนือถือเป็นความผิดร้ายแรงครับแม้แต่การเดินทางภายในประเทศก็ต้องได้รับอนุญาตจากรัฐบาลก่อนด้วยการลงโทษที่รุนแรงผู้ที่ถูกจับได้ว่าไม่ภักดีต่อรัฐบาลหรือพยายามหลบหนีออกจากประเทศจะต้องถูกส่งตัวไปในค่ายแรงงานหรือคุกการเมืองซึ่งสภาพความเป็นอยู่เลวร้ายอย่างยิ่งครับและที่น่าเศร้าก็คือครอบครัวของผู้กระทำความผิดอาจจะถูกลงโทษไปด้วยครับความท้าทายทางเศรษฐกิจและการพึ่งพากองทัพแม้จะประกาศอุดมการณ์จูเช่แต่เศรษฐกิจของเกาหลีเหนือก็ยังอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ครับการคว่ำบาตรจากนานาชาติทำให้การค้ากับต่างประเทศเป็นไปได้ยากประกอบกับการเน้นงบประมาณไปที่การพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธทำให้ประชาชนต้องเผชิญกับความยากลำบากและขาดแคลนอาหารอยู่บ่อยครั้งเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่มีกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งครับและการรับราชการทหารถือเป็นหน้าที่สำคัญของพลเมืองทุกคนเลยว่าได้การพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือเป็นที่จับตามองของนานาชาติและเป็นสาเหตุของความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีและภูมิภาคอยู่เสมอครับเกาหลีเหนือหรือ North Korea มีกำลังพล 1,280,000 นายครับเกาหลีเหนือมีสัดส่วนกำลังพลต่อจำนวนประชากรสูงที่สุดในโลกด้วยนโยบายการเกณฑ์ทหารภาคบังคับที่ยาวนานถึง10 ปีทำให้พลเมืองชายแทบทุกคนต้องรับใช้ชาติ
ในกองทัพของเกาหลีเหนือจึงเป็นเสาหลักสำคัญของระบอบการปกครอง และมีบทบาทอย่างมากในการแสดงแสนยานุภาพทางการทหารในภูมิภาคครับ 수고했습니다. 소수상 너무 벼대 준비됐습니다. 나가보세요. Leaving Pyongyang, we bid adieu to the traffic ladies, but not ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความลับที่เริ่มถูกเปิดเผย จากการที่มีผู้แปรพักจำนวนไม่น้อย ที่เสี่ยงชีวิตหลบหนีออกจากเกาหลีเหนือ และเล่าเรื่องราวที่ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังม่านเหล็กนี้ทำให้เราได้รู้เรื่องราวที่น่าตกใจ และเศร้าใจมากมายจากปากคำของพวกเขาเองครับ อย่างไรก็ตามท่ามกลางความยากลำบากและความท้าทาย เกาหลีเหนือก็ยังคงเป็นดินแดนที่เปี่ยมด้วยความวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ การแสดงโชว์ที่ยิ่งใหญ่และน่าทึ่งอย่างอาริรังแมสเกมส์ การแต่งกายแบบดั้งเดิม และความพยายามที่จะแสดงให้โลกเห็นว่า พวกเขาก็เป็นชาติที่เข้มแข็งครับ เกาหลีเหนือไม่ใช่แค่ประเทศที่ลึกลับอีกต่อไปครับ แต่เป็นประเทศที่สะท้อนถึงการปกครองแบบเบ็ดเสร็จ การควบคุมชีวิตของผู้คนอย่างเข้มงวด และความท้าทายทางเศรษฐกิจที่ต้องเผชิญในยุคสมัยนี้ครับ เรื่องราวของเกาหลีเหนือทำให้เราต้องกลับมาคิดถึงคุณค่าของเสรีภาพ และการเข้าถึงข้อมูลที่เรามีอยู่ในทุกวันนี้ครับ 별들은 사령부에 창가에 내려앉고 안개는 고향집에 뜰하게 모여섰네. 밤이요 밤이요 종일봉의 밤이요 삼대 장군 생각으로 잠 못 드는 밤이요. หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ จะทำให้ทุกคนเข้าใจเกาหลีเหนือได้มากขึ้นนะครับ ถ้าใครมีคำถาม หรืออยากให้เราไปเจาะลึกเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ หากต้องการแนะนำเพิ่มเติมหรืออยากฟังเรื่องใดอีกมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถ้าหากท่านชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe ช่องเมทีกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้จากช่องของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม 밤이요 밤이요 종일봉의 밤이요 삼대 장군 이야기로 깊어가는 밤이요.
밤도 그 밤처럼 불빛은 찬란하네. 밤이요 밤이요 종일봉의 밤이요 삼대 장군 그 역사로 이어지는 밤이요. 종일봉의 밤이요. 별들은 사령부에 창가에 내려앉고 안개는 고향집에 뜰하게 모여섰네. 밤이요 밤이요 종일봉의 밤이요 삼대 장군 생각으로 잠 못 드는 밤이요. 항일의 그 전설은 밀림이 들려주고 이월의 그 환희는 소백수 석사이네. 밤이요 밤이요 종일봉의 밤이요 삼대 장